ทุกคนใครที่กำลังมองหาความคุ้มค่าแบบตะโกนต้องหยุดดูคลิปนี้เลย เราไปเจอดีลเด็ดน้ำยาซักผ้า Attack Clean Advance มา เป็นแบบแพ็ค3ถุงใหญ่ตั้ง 2,100 มิลลิลิตร คือมันเยอะมาก แล้วราคาก็ดีต่อใจสุดๆ ยุคนี้อะไรประหยัดได้ต้องประหยัดนะ และตัวนี้ไม่ใช่แค่ถูกนะ แต่นางคือตัวแม่เรื่องความสะอาด ด้วยเทคโนโลยีไมโครวอชที่ใส่เอนไซม์สูตรเข้มข้นมาให้แบบจัดเต็ม คราบเหลือง คราบเหงื่อ หรือคราบอาหารที่ติดแน่น ตัวนี้สลายเรียบแบบไม่ต้องเปลืองแรงแช่หรือขยี้ให้เหนื่อยเลย แค่เทลงเครื่อง กดปุ่มซัก จบ ผ้าออกมาสะอาดกริบ กลิ่นหอมสดชื่นมาก ยิ่งช่วงไหนฝนตกนะ ไม่ต้องกลัวผ้ามีกลิ่นอับเลย ตัวนี้เขาช่วยลดกลิ่นอับได้ดีมากจริงๆ เราลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว สุดท้ายต้องกลับมาตายรังที่ Attack สูตรนี้ตลอด คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ใครอยากได้ความคุ้มแบบเรา จิ้มที่ตะกร้ามุมซ้ายได้เลยตอนนี้ ก่อนของจะหมด บอกเลยว่าต้องตุน